ชายระวียิงโสภิตมานั่งตรงหน้าศาลนี่สิเมื่อก่อนเธออาจจะไม่รู้ว่าเขาเป็นแม่ก็เลยเผลอไผลทำสิ่งที่ไม่ดีลงไปตอนนี้รู้แล้วแม่อยากให้เธอสองคนกราบขอขมาแม่ผู้ให้กำเนิดของเธอซะข้าพเจ้าระวีช่วงโชติระวีวานข้าพเจ้าโสภิตพิไลระวีวานขอกราบขอขมาคุณแม่หากข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินต่อคุณแม่ทั้งกายกรรมมโนกรรมวจีกรรมทั้งที่รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีทั้งต่อหน้าและรับหลังก็ดีข้าพเจ้าขอกราบขอขมาต่อกรรมนั้นขอคุณแม่โปรดให้อภัยและโปรดให้โหสิกรรมต่อลูกเพื่อความเป็นสิริมงคลและดีงามต่อลูกในการต่อไปด้วยเถิดคุณหญิงแม่โหสิกรรมให้ลูกแม่โหสิกรรมเองก็ต้องขอโทษลูกด้วยให้อภัยแม่ด้วยนะให้อภัยแม่ด้วยนะลูกรักล้ำค่าหาชั่วชีวิตขอแม่ขอคุณแม่ขอความรักใดยิ่งใหญ่ไม่มีจากแม่ให้ลูกนี้เป็นรักที่บริสุทธิ์จากใจความรักผ่านมาผ่านไปหรือหัวใจไม่เคยหยุดพักส่อหาเรื่อยมาความรักรักได้ประจักษ์แล้วเลยพ้นไป